นะคะโอเมทิสคอลลาเจนค่ะทานวันละ2 ซองนะคะเราจะได้ปริมาณคอลลาเจนทั้งหมด 10,000 มิลลิกรัมเพียงพอกับที่ร่างกายเราต้องการพอดีนะคะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปถ้าเราทานมากๆเกินอย่าง 50,000 แสนมิลลิกรัมอะไรแบบนี้มาค่ะมันจะโอเวอร์โดสนิดนึงเนาะมันจะทำให้แบบไปสะสมอยู่ที่ตับไตแล้วก็อาจจะไปสะสมอยู่ที่ต่อมไทรอยด์ทำให้ไทรอยด์เป็นพิษได้เพราะฉะนั้นการที่เราทานอะไรแต่พอดีนะมันก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงแล้วก็พอเหมาะพอดีไม่ต้องรบกวนการทำงานของตับไตค่ะเพราะฉะนั้นหน้าหนาวแบบนี้ควรทานด้วยนะเพราะว่าเนี่ยร่องแก้มมันจะค่อนข้างมาแล้วเพราะว่าผิวมันจะแห้งขึ้นเนาะแล้วก็บวกกับปวดข้อต่อปวดกระดูกนี่นั่นนี่บวกกับเหน็บชาตะคริวเราต้องลองตรวจสอบตัวเองดูเนาะว่าช่วงหน้าหนาวเป็นแบบนี้ไหมเพราะฉะนั้นการทานโอเมทิสค่ะช่วงหน้าหนาวเนี่ยดีมากเลยของอุ้มตอนนี้หมดปัญหาเรื่องพวกนี้ไปละรักหน้าหนาวไปเลยเพราะว่าดูผิวหน้าสิ